สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพาพล็อตแผนที่เวกเตอร์ลมความเร็วลมของพายุนาแกนนะคะก็ลมเป็นข้อมูลเวกเตอร์ประกอบด้วยทิศทางและความเร็วเป็นตัวแปรที่สำคัญในการขับเคลื่อนพลังงานจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างพลังงานส่วนเกินพลังงานส่วนขาดลมเป็นตัวพาพลังงานในรูปของความร้อนแฝงที่ถูกพาไปพร้อมกับไอน้ำนะคะไอน้ำในอากาศเมื่อไอน้ำเหล่านั้นอยู่สภาวะที่เหมาะสมจะเกิดการกลั่นตัวเป็นสถานะที่เป็นหยาดน้ำฟ้าไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือก๊าซก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาจากการเปลี่ยนแปลงในสถานะนี้นะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะ new แล้วก็ Python เหมือนเดิมเลยนะคะก่อนที่จะเข้ามาใน Jupyter เราก็อย่าลืมที่จะ activate งานเข้ามาก่อนนะคะตรงนี้เลย Conda activate MedPy พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะrename นิดนึงเป็นเขียนว่าพล็อตแผนที่เวกเตอร์ลมก็ได้นะคะก็ใส่หัวข้อจากนั้นเราก็จะใช้ข้อมูลของ Elaphize ที่ดาวน์โหลดมาจากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปพล็อตอุณหภูมิคลิปพล็อตความชื้นนะคะก็คือข้อมูลพวกนี้ได้เลยเอามาใช้จากนั้นเราก็จะ import ข้อมูลต่างๆเข้ามาพิมพ์เสร็จเราก็จะได้ข้อมูล numpy xarray cartopy แบบfeature แล้วก็ matplotlib แล้วก็ pandas เข้ามาเลยนะคะจากนั้นเราก็จะให้มันอ่านข้อมูลนะคะก็คือการเปิดข้อมูลแล้วก็เราพิมพ์แค่นี้นะคะแล้วก็กดแท็บนี่มันก็จะขึ้นเข้ามาให้ Elaphize Daily แล้วเลือก Daily นะคะแล้วก็จะปริ้นดูนี่ก็จะได้ข้อมูลxarray dataset เข้ามานี่ค่ะนี่ก็จะได้ dimension มี longitude latitude level ระดับความดันแล้วก็ time เวลาวันที่เราโหลดมาก็ coordinate ก็จะได้ longitude latitude level time นี่ data variable ก็คือตัวย่อที่เราดาวน์โหลดมาจาก Elaphize นะคะ attribute ก็จะมี coordinate
history ก็คือเป็นเวลาที่เราดาวน์โหลดมานะคะ มันก็จะคล้ายๆของคลิปอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นจำเพาะนะคะ จากนั้นก็จะเลือกข้อมูลลงเล็กให้มันเล็กลงนะคะเฉพาะพื้นที่อินโดจีนแล้วก็โดยบริเวณโดยรอบก็แถวไทยทำให้การประมาณค่าใหม่ให้เหลือประมาณ 0.5 เด็กนะคะเพื่อทำการประมวลได้เร็วขึ้นก็จะพิมพ์ไปเลยตรง 0.5 ตรงนี้มันคือกริดใหม่ที่ต้องการจากการประมวลประมาณค่าด้วย narrate นะคะจะ df ดูนี่ก็จะได้ dimension ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ใช่มันเป็นลดลงนะคะก็ต้องมีlongitude latitude level แล้วก็ time เหมือนเดิม เปิดดูนิดนึงตรงนี้นะคะนี่เลยค่า data variable variable ก็เหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็จะเพิ่มมาขึ้นมานิดนึงจากนั้นเราจะเมื่อกี้ขอมาร์คดาวน์ไว้นิดหนึ่งให้สังเกตค่า coordinate นะคะใช่เมื่อกี้ค่า coordinate มันลดลงก็จะมาใช้ตัวแปร u และตัวแปร v โดยตัวแปรมันก็จะมาในแนวแกน x และแกน y ตามลำดับนะคะถ้าเป็นลมตัว u ก็จะที่มีค่าบวกก็จะมาจากทิศตะวันตกหรือ westerly wind นะคะถ้าเป็นค่าลบก็จะมาจากทิศตะวันออกแต่ว่าถ้าลมตัว v มีค่าเป็นบวกก็จะมาจากทิศใต้ก็เป็น south ถ้ามาจากเป็นลบก็เป็นมาจากทิศเหนือนะคะนี่เลยค่า coordinate จากที่เป็นก็จะลดลงมานะคะก็มาใส่ตัวค่าตัวแทนมัน x จะให้เป็นค่า longitude นะคะค่า y จะให้เป็น latitude แล้วค่า u ก็คือค่าลม
V ก็คือลมที่มาจากเหนือหรือใต้ U ก็ตะวันออกหรือตะวันตกนะคะอย่างนี้เลยต่อมาเราก็จะฝึกพอดแผนที่ทิศทางลมก็ขอใส่หัวข้ออีกแล้วอันนี้เราก็จะฟิกขนาดฟิก support projection cc rs of Pascali นะคะมาใส่แล้วก็ใส่โค้ดไลน์ก็คือขอบเขตก็จะลองพอดดูโอ้นี่ก็จะได้เป็นแค่เป็นเส้นขอบนะคะเส้นขอบออกมาตอนนี้มันเป็นทั้งโลกเราไม่แน่ใจว่าเราต้องเปลี่ยนเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นะคะก็จะเอามา restart all ให้มันเป็นประเทศไทยก็ยังไม่เป็นประเทศไทยถูกแล้วเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ขอบเขตแล้วก็พิกัดของประเทศไทยต่อมาก็พอดคาร์โตพายแบบพอดลิปเพิ่มขอบเขตแล้วก็จะขอบตรงนี้มาแล้วก็มาแอดขอบเขตประเทศเพิ่มแล้วก็กำหนดขอบเขตแผนที่เพิ่มนะคะเมื่อกี้ลืมแล้วก็จะเซตกำหนดขอบเขตประเทศต้องเป็น Easternก็จะมาลองชิป Enter ดูนะตรงนี้ Set Eastern เขาบอกว่า EX เราเขียนสลับกันนี่ก็จะได้ประเทศไทยตรงนี้เลยนะคะก็คือกำหนดขอบเขตเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะพล็อตลูกศรลมแต่เหมือนว่ามันจะหนาแน่นไปเพราะว่าข้อมูลของ ELA5 อยู่ที่ 0.25 เด็กนะคะแต่เราก็เลยจะลดลงเหลือ 0.5 เด็กเรากันก็จะเพิ่มขออนุญาตก๊อปตรงนี้ก็จะแอดเข้าไปเราไม่รู้ทำไมชอบขึ้นมา
ก็จะมาลองพัดดูลืมใส่ตรงตัว B นี่เราก็จะได้แผนที่ลูกศรลมออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงเราจะลดการแสดงผลลูกศรให้พอทุกๆ5ช่องกลิดนะคะก็จะพอเมื่อกี้เราบอกว่าหักตอนนี้เราลองเปลี่ยนเป็น3ดูนะคะนี่มันลูกศรลมมันก็จะห่างกันออกมาก็จะเห็นตรงหัวตรงทิศทางที่มันสลับนิดนึงนะคะจากนั้นจะพอร์ตเวกเตอร์ลมใส่สเกลมันเพิ่มมาอีกนิดนึงพอใส่สเกลเพิ่มตรงนี้ไปนะคะก็จะได้ลูกศรที่ห่างออกมาก็จะเริ่มจากทิศทางนี้เลยไปฝั่งนี้อย่างนี้จากนั้นเราจะพอร์ตแผนที่เวกเตอร์ลมและความเร็วลมนะคะก็มาร์กดาวน์นิดนึงก็จะคำนวณหาความเร็วลมวินสปีดนะคะ WS ก็จะเอา U ไปกำลัง2 บวก V ยกกำลัง2แล้วก็จะเราจะขออนุญาตก๊อปโค้ดของอาจารย์ตรงนี้นะคะเพราะว่ายาวมากค่ะ PLT support เป็น111 projection เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ค่าพิกัดลงไปแล้วก็ใส่ค่าไตเติลลมเวกเตอร์ลงไปให้ค่าความดันเป็น850 มิลลิบาร์นะคะแล้วก็กำหนดแม็กมินตรงนี้แล้วก็พอร์ตคัลเลอร์บาร์คำนวณมิติข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ใส่วินเวกเตอร์ตรงนี้ให้เป็น30สเกลเป็น30คัลเลอร์ก็เป็นสีแดงไพวอตเป็นมิดยูนิตเป็นมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะอยากได้สีอะไรจากนั้นก็เซตค่ากริดการแสดงกริดเส้นโค้งมันก็จะได้ออกมาอย่างนี้เลยนี่ค่ะมันก็จะเขียนว่าWin Vector up to October 2011นะคะก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ก็คือตรงพายุนะคะพายุกำลังเข้ามามันจะผ่านมาจากทางเวียดนามก็คือทางนี้เป็นมรสุมแล้วมันก็จะวนตีกับเน็กขาดด้วยมันก็จะสลายรวมๆตีการวนกลับมาที่ประเทศไทยจากนั้นก็จะสกัดค่าความเร็วลมนะคะก็จะสกัดค่าความเร็วลมใส่ตัว U ลงไปดูนี่ก็
ก็จะได้อะไรจะอะไรตรงนี้ออกมา U ก็คือลมนะคะมันคือลมที่พัดมาทางทิศตะวันออกและตะวันตกตรงนี้นี่ไงตรงนี้มันก็เลยจะให้เป็น Eastern West ก็คือลม Standard Name ของมันคือยอม View Complement of Wind จากนั้นมาอ่านค่าข้อมูลเอาเข้ามาใหม่นะคะก็จะเป็น dataset แค่เราพิมพ์ว่า era แล้วก็กดแท็บอย่างนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เช่นเดิมแล้วก็เลือก daily แล้วก็จะประมาณค่ากริดจาก 0.25 เป็น 0.5 นะคะเพราะว่ามันคือกริดใหม่ที่ประมาณค่าด้วยนี่ก็จะได้ข้อมูลขึ้น latitude longitude level ระดับชั้นเวลาข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาจาก ERA5 ตรงนี้ แล้วก็ convention จากนั้นจะเลือกลมทุกระดับของวันที่2ดูนะคะแล้วก็จะเก็บตัวแปร U นี่ก็จะเหลือแบบนี้เลยจากนั้นก็จะสกัดค่าลมจากค่าพิกัดภูมิศาสตร์นะคะเดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดนึงอันนี้มันก็คือกำหนดค่าโครงเส้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็แปลงค่าจุดที่ต้องการสกัดตัวแปรในแต่ละระดับเป็นเส้นโครงแผนที่แล้วก็ตรงนี้ก็จะสกัดค่าอุณหภูมิในแต่ละระดับความกดอากาศก็จะมาดูนี่อยู่ที่8นะคะ dashboard win แล้วก็มาพอดแผนที่แบบรวดเร็วดูมันคือพอดกราฟ
นี่เราก็จะได้กราฟออกมาแบบนี้เราจะสังเกตว่าโดยปกติแล้วในช่วงมรสุมหรือในช่วงฤดูฝนของประเทศไทยจะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมหลักในลักษณะลมใกล้ผิวที่ถึงระดับชั้นกลางนะคะผิวพื้นถึงระดับชั้นกลางของชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์ในขณะที่ลมชั้นบนจะมีทิศทางตรงกันข้ามนั้นก็คือลมตะวันออกนะคะนี่เลยมันก็จะลมยูอยู่ในระดับตั้งแต่ 1,000 ถึงลงมาถึง500เมกะไบต์จะมีค่าเป็นบวกนั่นก็คือวันที่2ตุลาคมองค์ประกอบลมจะเป็นลมที่พัดมาจากตะวันตกนะคะแต่ในถึงระดับกลางเนื่องจากมีศูนย์กลางของพายุหมุนเขตร้อนอยู่ที่อ่าวตังเกียแต่ว่าในขณะที่ลมอยู่ตั้งแต่ระดับ400ลงมาถึง200เมกะไบต์มันก็จะมีค่าเป็นลบแสดงว่าเป็นลมตะวันเป็นลมที่พัดออกหรือว่า divergent นะคะที่พัดมาจากทิศตะวันออกหรือ easterly wind นะคะจากนั้นจะส่งออกข้อมูลนะคะส่งออกข้อมูลก็ขออนุญาตวางตรงนี้ส่งออกไปเป็นอันนั้นเดิมเราก็มาลองเปิดดูนี่ไงค่ะ UWIN ข้อ2จะเอามาเปิดดูเปิดมาก็จะได้ค่า Index แล้วก็ค่า Python Dictionary ตรงนี้เป็น Template เราสามารถกลับไปเปิดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ